เฮ้ยอาทิตย์นี้เนี่ยอิงจะมีการจัดตารางยังไงนะครับไปราชบุรีทำอะไรสักอย่างนะครับยังไม่บอกดีกว่าเอาไปทำอะไรโอเคทำไมตอนเจออีกพี่อิงไม่เห็นพูดอย่างนั้นบ้างเลยอรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับเช้ามากๆเลยอิงไม่ได้ถ่ายบล็อกแบบนี้มานานมากแล้วนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์เรื่องชีวิตหรือว่าเรื่อง YouTube ก็ตามนะครับคือบอกเลยว่ากิจกรรมแล้วก็ตารางแน่นมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้อิงจะมาทำ One Week with me นะครับแล้วก็พาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยตามติดไปกับอิงทุกที่เลยนะครับเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้เนี่ยอิงจะมีการจัดตารางยังไงนะครับมีการบริหารจัดการเวลายังไงบ้างช่วงนี้เนี่ยก็ยุ่งเป็นพิเศษเพราะว่าอีกไม่ถึง2 อาทิตย์นะครับอิงกุจะวางขายที่ Eve and Boy เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกของแบรนด์ที่จะมีการวางขายสินค้าของเราในช่องทางออฟไลน์นะครับแล้วก็ของพริกหลังกล่องเองเนี่ยก็มีถ่ายรายการหลายที่เลยเหมือนกันอย่างที่บอกไปเลยเนี่ยวันนี้ก็วันอาทิตย์6 โมงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ราชบุรีกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ราชบุรีธรรมดาทุกคนมันคือแบบราชบุรีที่อยู่ติดชายแดนพม่าเลยอ่ะเพราะว่าเราจะไปที่ไร่ที่ผลิตสารสกัดเง่าสับปะรดของเรานะครับที่เรานำมาใช้ในตัว body line ของอิงกุนะครับที่กำลังจะออกสิ้นเดือนมีนาอยู่กับน้องคิมคนเก่งของเรานะคะวันนี้เราจะไปไหนกันไปราชบุรีคือกูก็แบบบอกว่ากี่นาทีนะเมื่อกี้เกือบ3 ชั่วโมงนะครับดีที่รถยังไม่ค่อยติดนะเพราะเราออกเช้ามากเลยแต่ว่าอยู่บนรถเนี่ยเราก็ไม่อยู่นิ่งนะครับเพราะว่ามีงานต้องทำเยอะมากเลยใช่ไหมเสาร์อาทิตย์คือออฟฟิศนี้คือยังไงไม่มีวันได้หยุดเลยหรอไม่มีสอนคืออะไรสอนว่าไปแล้วอินโฟแล้วทุกคนว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไงนะแล้วเพิ่งมาบอกตอนนี้นะคือคุณลุงบอกว่าคุณลุงที่ไล่ใช่ถามว่าหนูจะเอารถอะไรกันมาลูกก็บอกรถเก่งค่ะนี่คุณลุงบอกว่ารถกระบะคือต้องซิ่งเขาเท่านั้นแล้วรถเราคือคุณลุงน่าจะเตรียมรถไว้ให้หรือเปล่าแต่คุณลุงบอกว่าดูก่อนอะไรโอเคเดี๋ยวไปดูเอาหน้างานอย่างนี้คนใดเข้าไปเลยวันนี้ก็เตรียมชุดลุยๆมาแล้วนะครับลุยๆก็คือชาแนลกับนี่คือลุยแล้วขอแรงบันดาลใจในการเลือกส่วนผสมนี้หน่อยค่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วอิงกุเนี่ยมี core value ทั้งหมด5 อันเลยนะครับหรือว่าค่านิยมองค์กร5 อันหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือ realistically sustainable นะครับนั่นก็คือการพยายามที่จะมีความรักโลกให้มากขึ้นนะครับซึ่งการที่เราเลือกสารสกัดในไทยเนี่ยมันก็เป็นการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ได้นะคือสารบางตัวเนี่ยมันอาจจะปลูกที่อินเดียต้องไปสกัดถึงฝรั่งเศสเสร็จส่งมาจีนเพื่อผลิตเสร็จส่งกลับมาไทยเพื่อมาบรรจุแล้วก็ขายนะครับคือมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยาวแล้วก็มีคาร์บอนฟุตพริ้นท์หรือว่าการปล่อยคาร์บอนเข้าไปในอากาศเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เลยจะพยายามหาสารสกัดในไทยให้ได้มากที่สุดนะครับ core value อีกอย่างนึงเนี่ยทิ้งให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการ empower producer นะครับหรือว่าการที่เราเนี่ยช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยหลายๆครั้งเนี่ยการเกษตรไทยมันมีของดีๆเยอะมากแต่ว่าแค่ไม่มีคนเอาไปวิจัยแค่ไม่มีคนหยิบขึ้นมาใช้เพราะมันอาจจะไม่ได้ดูเซ็กซี่หรือว่าสวยหรูเหมือนกับสารสกัดเกาหลีหรือว่าของยุโรปนะครับแต่อิงบอกเลยว่าของไทยก็มีดีเยอะมากๆเหมือนกันตัวเง่าสับปะรดอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับเป็นตัวที่ทาง KAPI หรือว่าทางมอเกษตรเนี่ยเขาวิจัยมานานมากๆเลยแล้วก็เขาก็เพิ่งได้รับรางวัลเมื่อ2 วันที่แล้วเลยเป็นรางวัลแบบวิจัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีเลยซึ่งเราก็เลยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับสารสกัดตัวนั้นคือเง่าสับปะรดไหนขอเหตุผลทำไมถึงเลือกน้องคะเง่าสับปะรดตัวนี้เราจะเอามาใส่ใน body line ของเรานะครับซึ่งจะออกสิ้นเดือนหน้า body line ของเราเนี่ยคุณสมบัติหลักๆเลยนะคือช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวนะครับทำให้ผิวเนี่ยมีความโกลว์มากขึ้นนะครับตัวเง่าสับปะรดตัวนี้ KAPI เขาวิจัยว่ามันเป็น enzyme healing นะครับคือมันช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะครับแล้วก็เผยผิวกระจ่างใสได้คือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเวลาที่เราหมักเนื้อชอบหมักกับสับปะรดใช่ปะเพราะสับปะรดมันมีโบรเมเลนนะครับหรือว่าไอสารออกฤทธิ์ตัวนี้ที่มันช่วยทำให้ผิวมันนุ่มนะครับทำให้เนื้อมันนุ่มก็เลยการใช้เง่าสับปะรดตัวนี้มันจะเหมือนเป็นการ condition ผิวด้วยการผัดเซลล์ผิวด้วยแล้วทำให้ผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็กระจ่างใสนะครับเอาละครับตอน
อนนี้เราก็เดินทางมาถึงวิสาหกิจชุมชนหนึ่งนะครับที่ราชบุรีที่เขาเอาสับปะรดเนี่ยมาแปรรูปเป็นหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าคือสับปะรดเนี่ยมันมีหลายส่วนมากเลยนะครับอย่างที่เรารู้กันเนี่ยไอ้ส่วนสับปะรดเราก็จะเอาไปกินกันนะครับแต่มันก็จะมีต้นมันอะที่มีทั้งใบมีทั้งรากมีทั้งเง่าหลายอย่างมากๆเลยนะครับชาวไร่ที่เนี่ยเขาก็พยายามจะประยุกต์นะครับพยายามจะใช้ประโยชน์สับปะรดเนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะเน้นการทำผ้านะครับจากพวกใบของต้นสับปะรดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอันนี้ก็คืออันที่เขาเอาตัวใบมาแปรรูปเป็นสิ่งที่เอาไปทำเสื้อผ้าได้นะครับก็ใครที่เป็นสายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย sustainable clothing นะครับน่าสนใจมากๆนี่นะครับเขาก็เอาไอ้ตัวเส้นใยพวกนี้ไปทำกระเป๋าเบาะนะครับรองเท้าคุณลุงแกบอกว่าอันเนี้ยวิจัยมา8 ปีนะครับก่อนจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ได้แต่ว่าส่วนหนึ่งของสับปะรดอะที่ชาวไร่เนี่ยเขายังแปรรูปหรือว่ายังหาประโยชน์ให้กับมันไม่ค่อยได้นะครับนั่นก็คือส่วนของเง่าสับปะรดซึ่งก็คือมิชชั่นที่อิงกุเนี่ยพยายามจะหาคำตอบให้ชาวไร่ให้ได้นะครับไอ้ผ้าอันเนี้ยก็คือเราเคยทดสอบกันโดยการเอามาหรือยังไงนะทอก่อนทอให้มันเป็นแผ่นแล้วก็เอาปืนยิงนะครับแล้วพบว่ากระสุนน่ะมันไม่ทะลุก็เลยส่งออกไปที่จีนนะครับแล้วก็เมืองจีนเนี่ยเขาก็เอาไปทำเป็นชุดเกราะนะครับอันนี้ก็คือมาจากสับปะรดนะครับทุกคนหูสับปะรดไปเป็นเสื้อเกราะคุณลูกก็บอกว่ากระเป๋าพวกเนี้ยมันก็กันกระสุนได้บางส่วนนะชาแนลก็สู้ไม่ได้กระเป๋ากันกระสุนจากสับปะรดนะครับจะกระเป๋าว่าอย่างนี้เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไร่กันนะครับไร่ของคุณลุงสมชายนะครับไปดูการปลูกสับปะรดกันไร่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไร่ที่เพิ่งตัดเอาผลออกไปนะครับครบ1 ปีแล้วแต่ว่าทีนี้จะสังเกตได้ว่ายังมีตรงใบเหลืออยู่เยอะนะครับคือเขาตัดใบไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาตัดใบไม่ทันอย่างที่บอกไปเลยเนี่ยมันทำให้ตัวเง่าเนี่ยมันเริ่มโตขึ้นแล้วเพราะว่ามันมีสารอาหารที่ได้รับจากตัวใบนะครับซึ่งชาวไร่เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบนะครับเพราะว่าเง่ายิ่งใหญ่เนี่ยมันก็จะกินสารอาหารยิ่งเยอะแล้วก็มันขายไม่ได้ราคาด้วยนะครับนี่แหละก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเอาเง่ามาวิจัยนะครับแล้วก็มาสกัดเพื่อที่จะสร้างรายได้แล้วก็อัพไซเคิลสิ่งที่มันเป็นของเหลือทิ้งที่มันทำให้ชีวิตของชาวนาเนี่ยลำบากขึ้นนะครับอย่างน้องตัวนี้เนี่ยเขาใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับสับปะรดบ้าเรียกว่าสับปะรดบ้าเพราะว่าอะไรอ่ะมันกินปุ๋ยเยอะอ่ะเป็นปุ๋ยเยอะออกต้นอื่นแล้วมันก็บ้าไม่มีลูกมีใบเยอะนะครับแล้วก็เง่าใหญ่มากแต่ว่าไม่ออกลูกไม่ออกเป็นผลออกมาเลยใช่ไหมครับอันนี้คืออะไรมันคือเง่าสับปะรดทุกคนมันหน้าตาแบบนี้น่ากลัวไหม แต่ว่าข้างในสารสำคัญดีมากเลยนะครับตัวโบรมาเลนเราส่งจากที่ไร่เนี้ยไปวัดมาแล้วนะครับกับที่ KAPI เนาะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็เอนไซม์พีลิ่งนะครับทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสสุดๆเลยครับวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยเกี่ยวกับสับปะรดนะครับคือครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราหมกมุ่นกับตัวเง่านะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วทั้งต้นเนี่ยมันเอาไปทำประโยชน์ได้หมดเลยจริงๆนะก็วันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการวิจัยไอ้ตัวเง่าตัวนี้มากขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันได้ในผลิตภัณฑ์ Body Line ของอิงกุเดือนหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันก่อนนะครับบ๊ายบายโอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา22:30แล้วนะครับวันนี้เรากลับถึงกรุงเทพก็ช่วงเย็นเลยนะครับเหนื่อยมากๆเลยตอนนี้เนี่ยอิงก็กำลังนั่งคิดงานอยู่นะครับแล้วก็นั่งทำรีเสิร์ชเกี่ยวกับหัวข้อของน้ำหอมอยู่นะครับปกติขั้นตอนการรีเสิร์ชงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก่อนที่มันจะออกมาเป็นคลิปได้นะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้ามันเป็นหัวข้อใหม่ที่อิงไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่เนอะอย่างอาทิตย์นี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำหอมนะครับอัปเดตความรู้เยอะนิดนึงนะครับก็จะใช้เวลารีเสิร์ชนานมากก่อนจะออกมาเป็นคลิปหนึ่งได้เนี่ยมันใช้เวลานานมากๆเลยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้อิงด้วยอิงว่าหนึ่งในสกิลที่สำคัญที่สุดที่คนรุ่นใหม่ควรมี
นะครับก็คือสกิลการหาข้อมูลที่ถูกต้องให้ได้นะครับเราเกิดมาไม่รู้ทุกอย่างอยู่แล้วเนอะแล้วก็โรงเรียนไม่ได้สอนทุกอย่างให้กับเรานะครับสิ่งที่สำคัญคือเราสามารถหาคำตอบให้กับคำถามต่างๆได้และการแยกแยะให้ถูกนะครับว่าข้อมูลอันไหนมันน่าเชื่อถือข้อมูลอันไหนมันไม่น่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้อิงเจอคำถามอะไรมาอิงไม่เคยกลัวเลยนะครับเพราะอิงรู้ว่าอิงสามารถหาคำตอบให้กับมันได้ถ้าเกิดให้เวลาอิงสักนิดนึงแล้วอิงว่าการปรึกษาหลายๆคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเวลาที่เราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้ออะไรสักอย่างเราควรที่จะฟังให้หมดทุกมุมมองจากทุกคนนะครับคนที่ชอบคนที่ไม่ชอบเก็บมุมมองพวกนี้มาให้ครบนะครับแล้วก็อ่านให้เยอะที่สุดเราจะได้สามารถมีมุมมองเป็นของตัวเองให้ได้นะครับแล้วอิงว่าอันเนี้ยมันควรจะเป็นอะไรที่ไม่ได้อพพลายแค่กับงานวิจัยเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราควรที่จะเอาสกิลเนี่ยไปใช้กับการเสพสื่อทั้งหมดในชีวิตของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องอิชชูต่างๆในสังคมนะครับแล้วก็หาข้อมูลจากแหล่งที่มันน่าเชื่อถือจริงๆอรุณสวัสดิ์ครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันนี้ก็เข้าออฟฟิศมาเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆนะครับปกติเนี่ยเองจะชอบเข้ามาออฟฟิศเร็วนะครับแล้วก็มานั่งคิดงานก่อนคนเดียวนะครับเพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เงียบแล้วก็สงบมากเลยนะครับจะเป็นโมเมนต์ที่เองคิดงานได้เยอะมากๆเลยเดี๋ยวตอนนี้น้องๆเขาก็น่าจะค่อยๆทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งมีประชุมเสร็จนะครับกับทางบริษัทหนึ่งที่เขาเนี่ยจะนำสารสกัดชาเขียวของเราไปทำอะไรสักอย่างนะครับยังไม่บอกดีกว่าเอาไปทำอะไรแต่ว่าจะไปทำให้มันดีขึ้นมากๆเลยนะครับคือตื่นเต้นมากเลยตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีลอนช์ตัว Green Tea Calming Cream ของเรานะครับพร้อมกับอีก2 texture นะครับช่วงประมาณกลางปีพร้อมกับเดบิวต์สารสกัดชาเขียวที่อัปเกรดของเรานะครับน่าตื่นเต้นมากๆเลยว้าวมาแล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างชิ้นส่วนของเชลฟ์ของเราที่Eve and Boy นะครับคือเดี๋ยวมันจะสแต็กขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมใช่อันนี้คือด้านบนสุดเหรอเดี๋ยวน้องๆก็จะเรียงกันอยู่ในเชลฟ์แบบนี้เลยนะครับน่ารักจังเลยมีไอแมสด้วยโอเคครับตอนนี้ยังไม่ได้หยุดหายใจเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังรีบไปร้านทำผมอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยจะมีถ่ายคลิปของอิงนะครับที่จะเอาไปใช้ในแบนเนอร์หรือว่าจอข้างหลังตรง Eve and Boy ครับตอนที่ทุกคนไปจ่ายเงินก็จะเห็นหน้าอิงนะครับอิงก็เพิ่งซื้อรถคันใหม่มาเลยนะครับอาทิตย์นี้ขับแบบเก่งๆสุดๆเลยเป็นรถ2 ประตูนะครับเท่มากเลยตอนนี้ขับแบบผู้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่กล้าซิ่งไม่กล้าเหยียบไม่กล้าเปลี่ยนเลนไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้น เป็นรถคันแรกที่อิงซื้อด้วยเงินของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับมาป๊าไม่ได้ช่วยออกเลยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของอิงนะครับที่เราทำงานหนักขนาดนี้มานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสให้ของขวัญตัวเองที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจแล้วกันในการทำงานต่อนะครับโอเคครับวันนี้เนี่ยเรามาที่คอนโดของพี่อูนนะครับเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรายการกันนะครับรายการ The Chapter ที่ลงช่องพี่บูดดี้นะครับเดี๋ยวพี่อูนเขาจะมาสัมภาษณ์อิงนะครับเป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับการทำ YouTube แล้วก็การทำแบรนด์นะครับคือจะบอกว่าตั้งแต่ทำสัมภาษณ์มาทั้งหมดเนี้ยสัมภาษณ์อันเนี้ยเป็นอันที่แบบชิลที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกลับไปนั่งคุยกับพี่อูนนั่งเล่นกันนั่นแหละดูซิว่าเจอใครเอ่ยฉันจะแบบฉันไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรเธอตลกแต่ขนาดสัมภาษณ์ซานการอะยังรู้สึกว่าแบบเพิ่งดูตอนนั้นเป็นเมื่อคืนเองแต่ว่าตอนนั้นเป็นตอนที่แบบลื่นแต่มันดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะตอนนั้นอะเอามาถึงเก่งแต่นี้จะเป็น EP แรกที่ถ่ายที่บ้านที่นี่ใช่ไหมเป็นคนเดียวเลยแล้วก็จะไม่ให้ใครมาด้วยเพราะว่ามันแปลกเกินอะแต่ว่าเซตติ้งที่มันเหมาะสมที่สุดของการเจอกันของเรา2 คนก็คือที่นี่แหละถูกต้องไปกินข้าวกันค่ะคลิปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินที่อีทไทยกันใช่ซึ่งหอยทอดอร่อยมากไม่บอกคนต่างไม่บอกหอยทอดไม่อร่อยเลยเอาจริงแบบกินมาหลายที่แล้วที่นี่คือยากสุดมันยิ่งปลอมเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะหอยทอด
หอยทอดกินกรอบยังไม่เคยว้าวใช่โอเคแล้วทำไมเขาหน้าสดอย่างเงี้ยเธอมาถ่ายเขาไม่ได้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเมื่อกี้ไปดูโบมาตอนนี้วาร์ปมาอยู่ที่บ้านพี่อุ่นอันนี้นวดจริงเหรอเครื่องนวดมันเจ็บมากสบายมากเลยอ่ะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับอันนี้คือเธอสบายจริงเหรอสบายมากเครื่องนวดมันเจ็บมากอ่ะมีไม้แต่ยังไงมันพี่ยังอิงเลยไหวรู้ไหมโอ๊ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะครับเธอมาทำให้ละลายโดนสาบเธอมาทำให้ละลายร้องเพลงบนเก้าอี้นวดอ่ะเรามาลองกันเถอะอยากเป็นอะไรอย่างนี้ถ้าเพื่อนบ้านได้ยินนะครับตอนนี้เราแค่เทสไมค์เฉยๆหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความแบบสนองเพราะพริ้งเรายังไม่ได้เริ่มร้องกันเลย to be seen in my isolation and it looks like I'm a queen okayสวัสดีครับทุกคนวันนี้ยุ่งมากเลยยังไม่ได้มีเวลาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายบล็อกต่อเลยนะครับคือเมื่อเช้าปัญหาเยอะมากที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับตอนนี้ก็มาที่งานเคลียร์นะครับเขาลอนช์ตัวแชมพูตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ตัวงานกันนะครับวันนี้ใส่สีม่วงมาเลยเดี๋ยวอิงจะต้องขึ้นเวทีพูดด้วยนะครับกับคนนี้เลยที่สู่ขวัญนะครับก็ตื่นเต้นนิดนึงยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับเดี๋ยวจะขอทบทวนส่วนผสมแป๊บนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอิงวันนี้ขึ้นเวทีตื่นเต้นนิดนึงอ่ะให้กำลังใจจากด้านล่างวันนี้ถ่ายบล็อกด้วย One Week with Me ใช่ไม่ออกพี่ก่อนจะได้เติมลิฟต์โอเคครับคุณหมอต่อนะครับทุกคนติดตามได้ผ่านช่องทางไหนบ้างทุกช่องทางต่อภัทรคุณครับยกเว้น YouTube ไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวไว้เชิญมาออกบนช่อง YouTube ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะดูสิว่าจะใครสวยสุดเลยอ่ะจริงๆเรายังไม่เคยได้เจอกันแบบว่าจริงจังเลยนะเนี่ยจริงๆอ่ะเราเจอกันผ่านไปผ่านมาใช่เราเดินผ่านกันรักกันบ่อยมากแต่วันนี้ยินดีที่ได้เจอนะคะเช่นกันค่ะติดตามอยู่ขอบคุณค่ะก็คือว่ากำลังถ่ายบล็อกอยู่แล้วก็เจอกับฉันเป็นใครนี่สวัสดีค่ะนี่ก็คือกำลังถ่ายบล็อกให้เธออยู่นะทำงานดีมากส่งการบ้านนะบอกเรื่องอะไรกิจกรรม One Week with Me โอ้ยโอ้ยทีมเขาบอกว่าให้ถ่ายมานะครับก็เก็บฟุตบังเอิญจังเลยแล้วถ้าเดินคนเดียวหรอมาเป็นพี่อุ่นเดี๋ยวพี่อุ่นอยู่ฝั่งนู้นกำลังเดินมานี่ก็โทรมาละแบบนึงดูซิว่าอิงจะสู้ energy ของ2คนนี้ที่อยู่ร่วมกันได้หรือไม่อิงวันเนี้ยจะต้องกลับบ้านแล้วสลบถ้าเกิดไม่อยู่กับฉันไกลพาดีเขาจะปะอุ้ยทำไมสวยจังอ่ะอุ้ยทำไมตอนเจออีกพี่อิงไม่เห็นพูดอย่างนั้นบ้างเลยพอสวยจนชินแล้วอิงเอาอยู่ให้เป็นเราอยู่ในพารากอนและเราอยู่ในบีนแบ็กแต่มันไม่ใช่ขนาดเพราะเราอยู่กับว้าวอะไรแล้วชุดขาวล้วนเหมือนกันคืออะไรเหมือนนัดหมายกันมาเราสามารถขายแบรนด์อะไรได้บ้างสีขาวอ่ะอิงกุก็สีขาวได้ไม่ว่าในส่วนของมิยอนเน่ก็ได้แฮปปี้ซันเดย์ก็มีเบรนด์ในส่วนของโมเลกุลโลจีก็คือดึงไปขาวได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นเซตติ้งอะไรอย่างเงี้ยนั่นคืออินเสิร์ตตึ้ง3แบรนด์ครบก็คือหน้ามาพร้อมกับแบรนด์3คนเลยน่ารักนะพ่อบอกว่าน่ารักมากจริง
อรุณสวัสดิ์เพื่อนทุกคนนะครับเช้าวันนี้ก็เดี๋ยวเรามีถ่ายคลิปกันเยอะมากเลยนะครับคลิปแรกก็คือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำหอมนะครับที่ทำสคริปต์เสร็จแล้วในที่สุดนะครับปกติเนี่ยอิงก็จะมีสิ่งนี้อยู่นะครับซึ่งอิงก็จะวางคองไว้บนนี้แล้วก็จะมีโน้ตต่างๆที่ได้จดมาเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมนะครับจะได้รู้ว่าจะต้องพูดอะไรต่อเนอะหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีทีมของพี่ไอซ์พาร์ตี้มานะครับแล้วเราก็จะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปพลิกหลังคลาสอันบ็อกซิ่งของที่ซื้อมาจากเกาหลีนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามได้นะครับก็จริงๆแล้วก็คือทีมนี้แหละครับที่มาช่วยทำพลิกหลังคลาสนะครับก็คือช่วยถ่ายแล้วก็ช่วยตัดต่อด้วยนะครับก็ถ้าเกิดมีฟีดแบ็กอะไรดีไม่ดีถ้าจะด่าถ้าจะอะไรก็พิมพ์มาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับตอนนี้เลย นี่เห็นไหมเขาอินเสิร์ตสวยงามนะดูสิเขามือนิ่งมากเลยเนี่ยอุปกรณ์เขาครบกว่าเรามากเลยอ่ะคิมจดบ้างหรือยังว่าเราจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างให้เขากลับ ให้เขาทำพลิกหลังกล่องไปด้วยเลยมั้ย โอเคครับเมื่อกี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับวันนี้เหนื่อยมากนะครับตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวอิงจะมาไลฟ์บน TikTok นิดนึงนะครับพอดีว่าทาง TikTok เขาชวนมาไลฟ์เกี่ยวกับหัวข้อรักสุขภาพในเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สกินแคร์ให้ถูกวิธีนะครับในช่วงหน้าร้อนแล้วก็เขาก็อนุญาตให้มาขายหรือว่ามาโปรโมทอิงกุได้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปไลฟ์ก่อนนะครับวันนี้เหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นอีก1 วันที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเช้านี้เนี่ยเราจะมีเทรนนิ่งพี่ๆ BA ทุกคนที่จะเข้าไปขายอิงกุใน Eve and Boy อาทิตย์หน้านะครับพี่ๆเขาน่าจะเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับคือจะบอกว่าการขายที่ Eve and Boy เนี่ยมันเป็นความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่เราก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับการขายที่ Eve and Boy เนี่ยแปลว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักอิงหรือว่าไม่ได้รู้จักช่องพลิกหลังกล่องมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้ตัวสินค้าเนี่ยมันสามารถขายได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ Deciding Factorหรือว่า Key Success Factor ที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเนี่ยเลยเป็นพี่ BA ทุกคนนะครับที่จะช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็ convince ลูกค้าให้ได้นะครับว่าทำไมคุณถึงจะต้องซื้ออิงกุอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออิงกุเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทุกคนทราบเลยนะครับมันไม่ใช่แบรนด์สกินแคร์ธรรมดามันเป็นแบรนด์ที่เรามีอุดมการณ์ที่แน่วแน่นะครับเรามี core value ที่ชัดเจนมากๆเลยซึ่งอิงอยากจะพยายามสื่อสิ่งนี้ให้กับพี่ BA ทุกคนนะครับเขาจะได้เข้าใจ DNA ของแบรนด์จริงๆแล้วก็สื่อออกมาให้ผู้บริโภคได้เข้าใจนะครับให้พี่ BA ทุกคนสื่อสิ่งที่ถูกต้องจริงๆให้กับผู้บริโภคนะครับไม่ใช่ขายความกลัวหรือว่าพูดต่อๆกันมาเหมือนกับ BA หลายๆท่านที่อิงเคยเจอมาก่อนนะครับรีบเทรนไปแบบรวดเร็วจะได้กลับบ้านพร้อมไหมคะตื่นเต้นไหมอิงก็ตื่นเต้นเหมือนกันเอาละครับเมื่อกี้ก็เพิ่งทำเทรนนิ่งพี่ๆน้องๆ BA เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็เหนื่อยมากๆเลยคืออิงว่า BA เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องหาสมดุลตลอดเวลาเลยนะครับระหว่างการทำยอดขายให้ได้กับการไม่ขายแรงจนเกินไปจนทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัดเนาะซึ่งแบรนด์ของอิงเนี่ยอิงไม่ได้อยากให้ BA ทุกคนขายแรงจนเกินไปนะครับก็เลยมีเงินเดือนตั้งต้นที่ค่อนข้างสูงหรือว่าสูงกว่ามาตรฐานหรือ average ของวงการด้วยแหละพี่ๆ BA ทุกคนเขาจะได้ไม่รู้สึกกดดันจนเกินไปนะครับไม่ได้ต้องส่งความกดดันอันนี้ต่อไปให้ผู้บริโภคนะครับอิงว่าเป็นการทำงานที่น่าจะดีสำหรับทั้ง BA เองแล้วก็ทางผู้บริโภคด้วยนะครับสำหรับพี่ BA ทุกคนของอิงกุที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับอิงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเชื่อเลยว่าวันนี้มีคอนเซปต์มีความรู้ใหม่ๆที่หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับมันมีอีกหลายอย่างเลยที่เราต้องคอยเรียนรู้เนาะขอให้จริงใจต่อผู้บริโภคนะครับเลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดกับผิวของเขาแล้วก็ไม่ต้องพยายามยัดเยียดสินค้าเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอพี่ๆน้องๆ BA อิงกุที่สาขาไหนก็ตามก็เข้าไปทักทายได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยมี BA หลายๆคนนะครับที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ทำสายอาชีพนี้มาก่อนเลยแต่ว่าเข้ามาทำเพราะว่าเชื่อมั่นในแบรนด์อิงกุนะครับก็ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนเนี่ยอิงก็ต้องขออภัยแทนพี่ๆน้องๆ BA ทุกท่านณจุดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าพวกเราสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับฮัลโหลวันนี้พวกเราเจอกันแล้วกี่ครั้งทุกวันมี7 วันเจอกัน8 วันหน้าบวมได้อัปเดตหมดนะเพราะว่ารู้หมดนี่เรากำลังจะไปไหนกันครับว้าวสวยไปดูดวงครับไปดูดวงกับอาจารย์เปิ้ลนะครับบอกเลยว่ารถทริปที่แท้จริงเพราะว่าไกลมากรถทริปฮัลโหลครับพี่แพรสวัสดีครับคือวิกเนี่ย
เป็นวิกที่ชีวิตพวกเราเหมาะกับการไปดูดวงมากเพราะทุกครั้งที่เจอหน้ากันมันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตกแบบว่าน้ำตาคลอแต่ว่าตอนนี้ถึงจุดที่ไม่ใช่แค่ทีละคนแล้วพร้อมๆกันและคำสันนิษฐานก็คือเพราะว่าอะไรแม็กมีสมมติฐานอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวเองทุกคนดูตาแม็กตอนนี้เห็นไหมว่ามันบวมข้างหนึ่งแล้วมาต้นสัปดาห์แม็กก็มีความแบบว่าท้องเสียเป็นไข้เป็นสารพัดโรคคือถึงขั้นต้องอัปเดตใน IG ว่าแบบวันนี้แม็กซิมเป็นโรคอะไรอย่างนี้เลยแล้วเนี่ยก็คือไซนัสอักเสบด้วยแล้วก็แบบทั้งอาทิตย์นี้คือแบบใช่ก็เลยสมมติฐานว่าแม่น่าจะท่องคาถาเร่งกรรมแล้วมาโดนที่พวกกูด้วยแล้วมันกระทบทั้งหมดแล้วอะไรคือโซลูชันเหรอไม่รู้แต่ว่าเท่าที่รู้อ่ะก็คือไม่ต้องเล่นเนาะแบบว่าแม่ทำไมแม่ไม่ปรึกษาเลยแล้วเนี่ยต้องเทงานลูกค้าไปแบบ2ชิ้นแล้วก็เทอีเวนต์เมื่อเช้าไปเพราะว่าตาบวมอ่ะทำไมคุณแม่ไม่เช็คตารางพวกเราก่อนเลยตอนไหนแบบว่าฉันบอกมาแล้วว่าของจริงแต่ดูข้างนอกดูไม่ออกนะแต่พอเปิดมือปุ๊บคำแรกคือ sensitive โอเคครับอาทิตย์นี้ก็ทำงานมาเหนื่อยมากเลยแล้วก็วันนี้ก็ในที่สุดก็ถึงวันที่จะได้มาพักผ่อนบ้างแล้วนะครับวันนี้เนี่ยทาง Prada เขาชวนอิงมาดู collection spring อันใหม่ของเขาที่คิมตันนะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศข้างในงานนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับลุคที่2นะคะเป็นยังไงบ้างสนุกจังเลยวันนี้ได้ลองหลายชุดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในนิดนึงละกันจะเป็นลูกค้า VIP ของ Prada มาเป็นรอบๆนะครับจากที่คิมตันแล้วก็จะมีการนำเสนอคอลเลคชันสปริงใหม่นะครับก็จะแบบว่านางแบบนายแบบเข้ามาโชว์ชุดใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นชุดที่มีมาน้อยมากนะครับก็คือเป็นแค่รีเสิร์ฟไว้สำหรับลูกค้าคนสำคัญเท่านั้นนะครับอาจจะหาในช็อปไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่เขาชวนอิงมาด้วยนะคะเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ตึ้งสนุกมากเลยนะครับวันนี้ได้ลองชุดเยอะมากๆเลยที่ SA เขาน่ารักมากๆเลยนะคะใครมาที่ Prada ก็ชื่อคุณธัญพรนะครับคุณแพรนะครับเขาดูแลดีมากๆเลยไปแล้วนะคะ I have a problem